สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวลำโพง JBL Flip 3นะครับตัวนี้จะเป็น Stealth Edition นะครับตัว Stealth Edition เนี่ยก็คือตัว Flip 3แต่ว่าตัดฟังก์ชันโทรออกแล้วก็รับสายโทรศัพท์นะครับแล้วก็ตัดฟังก์ชันในการลิงก์ระหว่างลำโพง JBL อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งตัว Flip 3ธรรมดาเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชัน2ฟังก์ชันนั้นที่ตัดออกไปนะครับตัวนี้ตัดออกไปแล้วราคาก็จะย่อมเยาลงนะครับราคาเต็มรู้สึกว่าจะอยู่ที่ 3,990 นะครับแต่ตัวนี้ผมซื้อมาในช่วง12 เดือน 12ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในราคา 1,300 บาทนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ1,700 หรือ 1,900 เนี่ยครับวัสดุค่อนข้างดีครับก็ตามสไตล์ของ JBL เขานะครับตอนนี้เป็นผ้านะครับด้านข้างนี่ก็เป็น Passive ตัว Radiator นะครับใช่ไหมตัวเบส2ข้างนะครับตัวนี้ผมเปิดอยู่ตะกี้นี่ปิดก่อนนะครับอันนี้จะเป็น 1.5 จุดเนี่ยจะเป็นบอกระดับแบตเตอรี่นะครับส่วนช่องนี้จะเป็นช่องเสียบไมโคร USB ไมโครใช่นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่องสัญญาณออกนะครับรู้สึกว่าตัว Flip 3จะเสียบตัวผมไม่แน่ใจนะน่าจะเสียบมีเสียบ SD card ได้หรือว่าจะมี USB หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ตัวเนี้ยไม่มีนะครับโดนตัดออกไปตัวนี้ก็ปิดลงไปตัวนี้จะกันน้ำอยู่ที่ระดับ IPX7 นี่ก็หมายถึงว่าจุ่มลงไปในน้ำได้ลึก1 เมตรถึง 1 เมตรนะครับนานประมาณ30 นาทีนะครับใส่หิ้วโอเคครับใช้ได้เลยผมว่าราคา1,000 กว่าบาท 1,300 เนี่ยดีกว่าเราไปซื้อของเรียนแบบนะครับ JBL เรียนแบบเนี่ยราคา 400-500 บาทผมว่าเพิ่มอีกนิดหน่อยซื้อแบบนี้ดีกว่าได้คุณภาพสบายใจด้วยนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูโอเคอันนี้ผมเพิ่งจะชาร์จไฟอันนี้ต่อบลูทูธแล้วจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินคือตัวเนี้ยผมได้ต่อเชื่อมกับโทรศัพท์ไว้แล้วมันก็จะต่ออัตโนมัตินะครับในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับอันนี้คู่มืออยู่ในนี้ผมแกะออกมาแล้วก็มีสายเชื่อมต่อนะครับไมโคร USB นะครับสายชาร์จตัวนี้มาจากนำเข้ามานะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับเดี๋ยวก่อนตัวนี้กำลังขับเขาอยู่ที่8 วัตต์2 ตัวนะครับสามารถชาร์จแบตแล้วเนี่ยใช้ได้ประมาณ10 ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับเดี๋ยวเราลองฟังกัน
Come on over to the place I work. In all your loneliness, I'll try to soothe. I'll play the blues for you.ยังมีอยู่จริงใช่ไหมคนรักที่ไม่หลอกกันยังมีอยู่จริงใช่ไหมความรักที่เป็นดังฝันฉันแค่กลัวว่าเธอนั้นจะมองฉันเป็นทางผ่านอย่างใครที่เขาเคยเข้ามาโหยหาจนมันไม่คิดว่ารักแท้มีอยู่จริงโหยหาจนมันไม่หวั่นจะพบใครดีสักคนถ้าเป็นเธอในวันนี้ช่วยทำ โอเคครับก็เสียงออกมาใช้ได้นะครับเบสแต่ผมว่าเสียงมันออกแบนๆไปนิดนึงแต่ก็โอเคนะครับผมคิดว่าตามสไตล์ JBL เข้าอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังเพลงในสไตล์หนึ่งดู
when Chinese food. Back to the hotel again. โอเคนะครับก็เสียงค่อนข้างออกมาดีทีเดียวนะครับก็เพื่อนๆก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคือผมอาจจะไม่ทราบอะไรมากมายนะครับก็แค่มาแนะนำให้ลองฟังเสียงดูแต่ว่าถ้าไปฟังเองที่ร้านเนี่ยก็ดีนะครับแต่จริงๆแล้วตรงนี้ผมแนะนำว่าถ้าฟังจากใน YouTube เนี่ยก็ควรจะเสียบหูฟังนะครับเสียงก็จะออกมาค่อนข้างใกล้เคียงหน่อยผมว่าในราคา1,000 กว่าบาทเนี่ยซื้อของแท้ดีกว่าเพิ่มอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับดีกว่าไปซื้อของเลียนแบบนะครับของเลียนแบบเนี่ยราคาก็หลายร้อยแล้วอีกอย่างมันเสียงออกมาก็ผมว่ามันไม่ดีหรอกครับนะเสียงมันออกมาแบนๆไม่ครบอย่าง JBL ตัวเนี้ยผมว่าเขาตัดฟังก์ชันที่ได้เรียนไปนะครับออกไปก็ทำให้ราคามันลดลงมาได้ก็คิดว่าใช้ได้อย่างอื่นเสียงก็เหมือนกันนะครับต่างกันแค่ตัดฟังก์ชัน2อย่างออกไปไอตัวที่เชื่อมต่อลำโพง JBL สมมติว่าถ้ามีอีกตัวเนี่ยมันก็สามารถเป็นซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็รับสายจากโทรศัพท์ผมคิดว่าไม่จำเป็นคือเราจะฟังเพลงเราไม่ได้จะมารับสายโทรเข้าโทรออกจากโทรศัพท์นะครับก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วผมคิดว่าก็โอเคคือลำโพงเราจะไว้ฟังเพลงนะครับวันนี้ก็คงรีวิวคร่าวๆเท่านี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็เพื่อนๆก็ลองเสิร์ชหาจากใน Google ดูกันแล้วกันนะครับก็วันนี้ขอจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ